Ladies and gentlemen, welcome on board. Please fasten your seatbelt. เที่ยวทอดน่อง EP นี้เสกโต้งจะพาเพื่อนๆเดินทางไกลกว่า 4,000 ไมล์ไปมอสโกประเทศรัสเซียฮะซึ่งในเส้นทางนี้นะครับก็มีเที่ยวบินตรงเปิดให้บริการวิธีการนี้แม้จะประหยัดเวลาแต่อาจจะไม่ประหยัดงบในกระเป๋าสักเท่าไหร่หลายๆคนก็เลยเลือกที่จะไปเปลี่ยนเครื่องแถบตะวันออกกลางครับแต่วันนี้เสกโต้งมีอีกหนึ่งเส้นทางมาแนะนำนั่นก็คือการไปเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศจีนครับวิธีการนี้เนี่ยช่วยให้คุณประหยัดงบในกระเป๋าไปได้เพียบเลยทีเดียวฮะและสายการบินที่เราเลือกใช้บริการในทริปนี้นะฮะก็คือสายการบินไหหนานแอร์ไลน์ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทการบินเอกชนรายใหญ่สัญชาติจีนส่วนการบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกจะดีแค่ไหนเดี๋ยวต้องไปตามดูกันแล้วเขาก็ยังมีโรงแรมให้เราได้พักกันฟรีๆในระหว่างเปลี่ยนเครื่องด้วยถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ห้องพักฟรีๆแบบนี้ตามไปดูกันใน EP นี้เลยจ้า One, two, three เปิดประตูออกไป say hello ส่งยิ้มตัวตาหนึ่งคอนิชิวาดีเฮาข้ามฟ้าไปทักทาย Namaste สบายดีชินเจ้าตะโกนในกองมาฮับปาฮอลลาเจ้าเจ้าเจ้าข้ามพรมแดนไปบนจูพรีเวียดกูมุสตาเต้นรำพร้อมบายกีสลามจัมโบอโลฮาจับมือกะโอราชาลงเฮนิงาลาบาไกลไกลฉันจะไปบอกทุกคนว่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อยู่กับเสกโต้งอีกแล้วนะฮะและนี่คือรายการ เที่ยวทอดน่องครับผม นี่เราอยู่กันมาอย่างยาวนานนะฮะนี่เข้าปีที่ 8 แล้วและตอนนี้เราก็กำลังจะพาเพื่อนๆเดินทางไปไกลกว่าเดิม เพราะว่าเราจะไปที่ไหนกันนะจ๊ะ รัสเซีย สำหรับการเดินทางในครั้งนี้เราจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะครับโดยไฟลท์แรกจะเป็นการเดินทางจากสุวรรณภูมิไปยังไหโขฮะโดยสายการบินไหหนานแอร์ไลน์นะครับจะอนุญาตให้ผู้โดยสารสามารถโหลดสัมภาระได้คนละ1ใบน้ำหนักไม่เกิน23กิโลกรัมส่วนสัมภาระแครี่ออนถือขึ้นเครื่องนะฮะสายการบินนี้ให้พกได้สูงสุดถึง10กิโลกรัมเลยทีเดียวครับสำหรับไฟลท์บินของเราในวันนี้นะครับทำการบินด้วยเครื่อง Boeing 737 MAX 8 มีทั้งชั้น Business Class แล้วก็ Economy Class ครับในส่วนของ Economy นะฮะจะแบ่งที่นั่งออกเป็น2ฝั่งในรูปแบบ 3-3 ที่นั่งเนี่ยก็ถือว่ากว้างนั่งสบายแล้วก็ระยะห่างระหว่างที่นั่งเนี่ยก็สามารถยืดขาได้โดยไม่อึดอัดครับหลังจากที่เครื่องบินขึ้นจนได้ระดับนะฮะพนักงานต้อนรับก็จะเริ่มบริการอาหารและเครื่องดื่มครับตัวอย่างอาหารสำหรับเที่ยวบินนี้ของเรานะฮะก็จะมีบราวนี่สลัดอกไก่เย็นอาหารร้อนจะมีให้เลือกระหว่างข้าวหน้าไก่กับข้าวหน้าปลาครับอุปกรณ์การทานอาหารจะเป็นแบบไม้นะครับมีทั้งช้อนส้อมและมีดเลยฮะรสชาติอาหารโดยรวมก็คืออร่อยในแบบสไตล์จีนครับและสำหรับระบบความบันเทิงภายในห้องโดยสารของเที่ยวบินนี้นะครับก็จะให้บริการในลักษณะของจอเหนือศีรษะที่ใช้บริการร่วมกันครับ 2 hours laterตอนนี้เรายังไม่ถึงรัสเซียนะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหโขเกาะไหหลำประเทศจีนนะครับ และนี่ก็คือโรงแรมทรานสิตนั่นเอง เพราะว่าเราเดินทางมากับสายการบินไหหนานไหนดูสิโอ้โห my god มาเป็นโต๊ะเลยจ้า นี่เกาหลีโหสุดยอดเลยนะ ของที่จีน ประเทศไทยไปทำกันได้ เดี๋ยวนะประธานโทษนะใครจะรีดผ้าที่นี่ไหมเนี่ย อ้าว ก็ไม่แน่เนอะแบบเดินทาง มีหมอนให้มีชุดเปลี่ยนนะโอ้สุดยอดสุดยอดตบมือจริงๆแล้วกันขอเปิดอีกสักหน่อยละกันก็เอาทิชชู่ให้นะท่านผู้ชม นี่ก็คือเตรียมเก็บกลับเหรอ ที่เก็บไว้ใช้ดี อันนี้เอาไปไม่ได้ not for present เขาเขียนไว้ก็คือไม่ได้เป็นของเอากลับนะฮะ สุดยอดผ่านมีน้ำให้2 ขวดอันนี้ก็เหมือนเดิมตอนที่เราเห็นเนาะเหมือนเป็นเครื่องช่วยเวลาเหมือนแบบเกิด ไฟไหม้ เหตุฉุกเฉินหรืออะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น เนาะกาต้มน้ำกาแฟ ก็มี ชา แบล็คที อืม อะไรอย่างนี้นะ ตู้เย็นให้ข้างล่างเป็นตู้เย็นแบบใส มีรองเท้าแตะให้แล้วก็นี่แหละหยิบสลิปเปอร์มาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปใช้บนรถไฟนี่เตียงนอนให้นะ ว้าว ก็ถือว่าห้องกว้างขวางโอเคเลยนะ ใช่ดู
อันนี้คือโรงแรมเหมยหลานไหโขง International Airport นะฮะก็คือเป็นโรงแรมที่แบบว่าอยู่ในสนามบินเลยก็เดี๋ยวลืมอีกที่หนึ่งยังไม่ได้พาเพื่อนไปดูห้องน้ำเลย อ๋อI am sorry โอ้กว้างขวางเหมือนกัน เหมือนเดิมมาท่านผู้ชมห้องน้ำที่จีน ก็จะไม่มีสายฉีดนะน้ำแค่เบบี้อ๋ออันนี้หนูกดใหญ่กดน้อยกดทุกหนักทุกเบาว่าไปอย่างนี้ น้ำอีก2 ขวด เฮ้ยให้น้ำเยอะเหมือนกันเนอะแต่เอาไปไม่ได้เอาไปก็ทิ้งอยู่ดีใช่ห้องอาบน้ำโอ้โหดูนี่เอ้ยอยู่เมืองไทยยังไม่เหลือหรอกเนี่ยแต่กดแบงค์ใช้กดไม่ใช่ต่อไม่ใช่นี่เขามีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะอยู่ตรงนี้ใช่พาสตัวด้วยพาสตัวครบถ้วนเยอะเกินสำหรับ amenity ในห้องน้ำนะนี่เขาก็มีมาให้เป็นกล่องเหมือนอย่างที่เราเคยไปกันนะครับก็จะมีแปรงสีฟันมีหวีมีชาวเวอร์แคปให้นะครบถ้วนตามสไตล์โรงแรมจีนเลยจ้ะซึ่งก็ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าโซนที่นอนเนี่ยเราคงไม่น่าจะได้ใช้งานนะฮะเราน่าจะใช้งานได้แค่โซนห้องอาบน้ำไม่ใช่ว่าเขาติดป้ายห้ามหรือว่าอะไรนะแต่เพราะว่าเรามีเวลาเปลี่ยนเครื่องเรามีเวลาใช้โรงแรมแค่ชั่วโมงครึ่งก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมาต่อเครื่องที่เกาะไหหลำนะฮะมีเวลาต่อเครื่องตั้งแต่4 ชั่วโมงขึ้นไปจนถึงไม่เกิน72 ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถขอ Transit Hotel ได้ฟรีนะครับหรือในกรณีที่ถ้าโรงแรมเต็มเพื่อนๆสามารถขอเป็น voucher มูลค่า100 CNY ก็ได้100 หยวนนะฮะก็สามารถใช้ในร้านอาหารที่โรงแรมขออนุญาตทิ้งเพื่อนๆไปก่อนนะให้ทางหนุ่มเขาเตรียมตัวไปเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะกับในกรณีที่เพื่อนๆต้องการจะขอโรงแรมแบบนี้นะเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของสนามบินนะครับเดินออกจากตรงจุดผู้โดยสารขาเข้าเนี่ยออกมาก็จะเห็นเลยเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ไปถึงก็บอกเขาได้เลยว่าขอ Transit Hotel พร้อมกับแสดงเอกสารการเดินทางที่ต่อเครื่องไม่ว่าจะเป็นการต่อเครื่องในประเทศจีนหรือจะเป็นการต่อเครื่องไปจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าไปรัสเซียอย่างเราก็สามารถขอห้องพักแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะมาย้ำเงื่อนไขในการขอห้องพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงแค่เพื่อนๆถือตั๋วเครื่องบินของสายการบินไหหนานแอร์ไลน์นะฮะจะเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศมาเวียที่ไหโขเหมยหลานเพื่อรอต่อเที่ยวบินภายในประเทศของจีนหรือจะเป็นเที่ยวบินภายในประเทศของจีนมาเวียที่ไหโขเหมยหลานเพื่อต่อเที่ยวบินระหว่างประเทศหรือจะเป็นการบินจากเที่ยวบินระหว่างประเทศมาเวียที่ไหโขเหมยหลานเพื่อรอต่อเที่ยวบินระหว่างประเทศทั้งหมดนี้นะฮะสามารถขอห้องพักฟรีได้ครับเพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีช่วงเวลาในการรอต่อเครื่องเนี่ยมากกว่า4 ชั่วโมงแต่ไม่เกิน72 ชั่วโมงครับห้องพักนี้สามารถพักได้2 คนในกรณีพักเดี่ยวจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในกรณีที่ห้องพักเต็มเพื่อนๆสามารถขอเป็นโวเชอร์ส่วนลดอาหารได้100 หยวนหรือในกรณีที่เปลี่ยนเครื่องไม่เกิน4 ชั่วโมงสามารถขอเป็นส่วนลดอาหารได้60 หยวนครับสำหรับใครที่ได้สิทธิ์จองห้องพักนะครับหลังจากที่พนักงานที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์จองห้องให้เรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆถ่ายหน้าจอการจองห้องพักแล้วเดินออกมาที่ด้านหน้าอาคารครับมาที่บริเวณป้ายรถบัสหมายเลข5ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดรับส่งของรถ Airport Hotel Shuttle Bus ครับรถรับส่งจะให้บริการฟรีตั้งแต่ 8:30 จนถึง 2:30 รถจะออกทุกๆครึ่งชั่วโมงครับผมแล้วก็ใช้เวลาในการวิ่งเนี่ยประมาณสักไม่เกิน10 นาทีก็ถึงแล้วล่ะฮะสายการบินไหหนานที่เราบินมาเป็นยังไงบ้างจ๊ะโอ้ดีมากแอร์พิ้นแย้มแจ่มใสแบบไม่น่าเชื่อว่าวันนี้คือสายบินจีนใช่สายการบินจีนไม่มีบริการที่เหมือนแบบโหเขาเกือบจะบริการดีเท่าไทยของเราเลยนะรู้เปล่าว่าทำไมเพราะว่าตอนนี้นะฮะสายการบินไหหนานเนี่ยเขาได้ติดอันดับท็อป 10 สายการบินที่ดีที่สุดในโลกจริงเหรอไม่น่าเชื่อเขาพัฒนามาตอนนี้เป็นสายการบินเอกชนรายใหญ่ของจีนแล้วก็เขาวางเป้าหมายว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆจนตอนนี้เขาได้อันดับติดท็อป 10 แล้วก็เรียกว่าสมกับที่เขาได้รางวัลนี้มาจริงๆเมื่อกี้นี่คือพูดนี่คือแบบไม่รู้เลยนะคืออันนี้ลองรีวิวเองจากใจไปเลยเนาะคือที่นั่งบนเครื่องอะไรเงี้ยก็กว้างขวางตามมาตรฐานอะไรอย่างนี้นะที่สำคัญนี่เรื่องของอาหารขอ2ขอเบิ้ลได้ด้วยแล้วเหมือนแอร์แบบหน้าตายิ้มแบบ
แล้วคือจะบอกว่าปกติอะเอาเท่าที่เราเคยบิน full service มาก็คือเคยได้ยินแหละว่าอาหารบนเครื่องเขาจะโหลดมาเกินแต่ว่าตั้งแต่เราเดินทางมาก็ยังไม่เคยเห็นแอร์ที่แบบว่ามาถามว่ารับเพิ่มไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี้ยเขาก็เอามาถามคนอื่นนะว่าแบบรับเพิ่มไหมคะรับเพิ่มไหมมีอีกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถือมาถามก็ใครอยากทานไม่อิ่มก็สามารถขอกันได้นะฮะอันเมื่อกี้ตอนที่เรามามันเป็นเครื่องเล็กเนาะเดี๋ยวเราอาบน้ำแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินอีก1ไฟล์นะครับซึ่งจะเป็นไฟล์ที่บินจากไฮโคเหมยหลานเนี่ยไปที่มอสโกรัสเซียนะฮะใช้เวลาในการเดินทางอีก10ชั่วโมงไฟล์ถัดไปก็จะเป็นเครื่องลำใหญ่เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าเครื่องใหญ่ของสายการบินไหหนานจะแตกต่างจากเครื่องเล็กที่เราบินมาจากกรุงเทพยังไงบ้างนะครับตอนนี้ขอไปเตรียมตัวก่อนนะ One, two, three เปิดประตูออกไป say hello ส่งยิ้มโตตายังคอนิชิวานีเฮาข้ามฟ้าไปทักทาย Namaste สบายดีชินเจ้าตะโกนในกล้องมาฮับมาฮอลาเจ้าเจ้าเจ้า สำหรับเที่ยวบินถัดไปของเรานะครับก็จะออกในเวลาตี 3:40 นาทีครับเคาน์เตอร์เช็คอินที่ประเทศจีนส่วนมากจะเปิดก่อนเวลาประมาณ2ชั่วโมงไม่ได้เปิดล่วงหน้านานเท่าบ้านเรานะฮะซึ่งตอนแรกเรา2คนไม่รู้ครับก็เลยมาตั้งแต่ยังไม่มีใครเลยไม่มีแม้กระทั่งพนักงานทุกคนสำหรับใครที่มีเวลาในการเปลี่ยนเครื่องไม่ถึง4ชั่วโมงนะครับก็ที่สนามบินเหมยหลานไหโขนี่นะฮะเขาก็จะมีบริการห้องอาบน้ำด้วยนะทุกคนก็จะอยู่บริเวณโซนใกล้ๆกับร้านอาหารนะครับเขาก็จะมีป้ายบอกชัดเจนเลยว่าเป็นห้องอาบน้ำนะฮะแต่ว่าเขาจะมีห้องอาบน้ำให้บริการอยู่แค่ห้องเดียวนะครับก็อาจจะต้องเล่นเหมือนเก้าอี้ดนตรีกันนิดนึงนะฮะเพราะอย่างตอนที่เรามานี่ก็มีคนน่าจะรอคิวใช้บริการอยู่แล้วก็ห้องน้ำก็ไม่ว่างด้วยนะครับตอนนี้ ซึ่งที่สนามบินเหมยหลานนะฮะแม้แต่ในย่านบอร์ดดิ้งเกตเองก็ยังมีให้บริการห้องอาบน้ำเลยนะทุกคนถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวแบบแบ็คแพ็คอย่างเราเนี่ยและตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไปขึ้นเครื่องสำหรับเดินทางสู่มอสโกแล้วฮะสำหรับเที่ยวบินนี้นะครับทำการบินด้วยเครื่อง Airbus A330-300 ซึ่งมีให้บริการทั้ง Business และก็ Economy ครับในส่วนของไฟล์นี้ Economy ชอบมากที่จัดผังที่นั่งแบบ 242 จ้าบนไฟนี้เขาแจกอุปกรณ์ยังชีพเยอะแยะเลยนะมีอันนี้น่าจะเป็นหมอนหนุนหมอนรองแล้วก็ผ้าห่มเผื่อใครหนาวแต่เอาจริงๆตอนนี้บนเครื่องร้อนเหมือนกันนะแล้วก็อันนี้ถุง something เดี๋ยวให้คุณโต้งแกะยังไม่รู้ว่าคืออะไรอันนี้行程欢迎搭乘新海航旗下海南航空 HU 765次航班，由海口飞往莫斯科，计划空中飞行时间为10小时。请您仔细核对登机牌，为了本次航班全程禁止使用充电宝等各类锂电池移动电源。一个易碎、怕压、零散等小件物品，易碎、怕压、贵重、零散等小件物品，请您放置在前排座椅下方。请将您的水杯、饮料放置在座椅背后口袋内。 บนเที่ยวบินนี้นะด้านหน้าที่นั่งก็คือจะมีจอแบบ In-flight Entertainment ส่วนตัวนะฮะแต่ยังใช้ไม่ได้น่าจะต้องรอตอนเครื่องขึ้นแล้วและนอกจากพวกอุปกรณ์ยังชีพแล้วก็ยังมีใบนี้นะฮะเป็นเมนูซึ่งปกติเราไม่เคยเจอมาก่อนเลยเพราะเราไม่เคยบินไฟยาว10ชั่วโมงแบบนี้มาก่อนนะฮะอันนี้ครั้งแรกนี่เขาก็จะแจ้งว่ามีรายการอาหารอะไรที่จะเสิร์ฟบนเครื่องบ้างอย่างไฟล์นี้ก็จะมี2มื้อนะครับมื้อดินเนอร์ซึ่งจริงๆไม่น่าเรียกดินเนอร์นะตอนนี้ตี 3:40 ขึ้นไปนี่ถ้าจะเป็นมื้อเช้าแล้วก็มีเบรกฟาสต์อันนี้น่าจะตอนใกล้ๆลงที่รัสเซียอีกมื้อหนึ่งนะฮะโอ้รอกินใช่ไหมหลังจากที่เครื่องขึ้นได้สักระยะหนึ่งนะครับก็จะเริ่มให้บริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเหมือนเดิมเลยครับโดยเครื่องดื่มในไฟล์นี้นะฮะก็ให้บริการแบบจัดเต็มมากมีทั้งเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็มีแอลกอฮอล์ครับผมหลังจากเสิร์ฟเครื่องดื่มเสร็จแล้วนะครับก็ตามมาด้วยรายการอาหารครับซึ่งมีทั้งเป็นกล่องเป็นอาหารร้อนรอบนี้เพิ่มขนมปังให้ด้วยกลิ่นหอมมากๆเลยนะทุกคนแต่แทบจะกลืนไม่ลงเลยไม่ใช่ว่าอะไรนะตอนนี้คือง่วงสุดๆไปเลยฮะดูคนข้างๆเราดิไปละนั่น
มาเปิดกล่องอาหารกันดีกว่าครับสำหรับส่วนของกล่องที่เสิร์ฟมานะก็มีเหมือนเดิมเลยสลัดอกไก่เย็นนะฮะแล้วก็มีขนมมาให้1ชิ้นครับผมส่วนเมนูอาหารร้อนนะครับในเที่ยวบินนี้ก็จะมีให้เลือกเป็นเนื้อผัดกับมันบดครับส่วนอีก1รายการก็คือไก่ผัดเสิร์ฟพร้อมข้าวฮะรสชาติอาหารนะฮะก็ยังออกไปทางสไตล์อาหารจีนนะครับที่รสชาติค่อนข้างไปทางจืดแต่รอบนี้มีผักดองมาให้ตัดรสเปรี้ยวด้วยครับผมสำหรับใครที่ง่วงนอนนะฮะหลังจากทานอาหารเสร็จก็สามารถพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยส่วนใครที่ยังไม่ง่วงบนเที่ยวบินนี้เขามีจอส่วนตัวให้เราสามารถเพลิดเพลินไปกับภาพยนตร์หลากหลายแนวได้ตลอดระยะเวลาการเดินทาง10ชั่วโมงนี้เลยครับทุกคนก็สามารถที่จะพักผ่อนยาวๆจนนู่นนะครับอีก2ชั่วโมงเครื่องจะลงพนักงานก็จะเริ่มเสิร์ฟอาหารอีกครั้งหนึ่งฮะสำหรับเมนูอาหารร้อนในมื้อเช้านะครับก็จะเป็นบะหมี่เนื้อนะฮะจริงๆมีออมเล็ตอีกอย่างหนึ่งแต่น่าเสียดายที่ออมเล็ตถูกเลือกไปหมดแล้วครับเราก็เลยไม่มีมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมาถึงแล้วถึงรัสเซียโดยสวัสดิภาพเมื่อกี้ตอนเข้าไปตรวจหนังสือเดินทางคือทำอะไรนานมากเขาเหมือนแบบไม่รู้ว่าเหมือนแบบพาสปอร์ตเราใหม่ด้วยหรือเปล่าเนาะเขาเหมือนส่องเหมือนแบบเอาไฟส่องเหมือนแบบเป็นตัวหนังสือเลยเหมือนแบบไล่เลยแบบทีละตัวว่าเหมือนแบบมันนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรเลยเหมือนแบบพอให้เขาสแกนหน้าแล้วก็แบบเพื่อที่กูได้ไม่ต้องไปสบตากูยืนตรงกล้องไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยขนาดแบบมันแบบเปิดแล้วปุ๊บขนาดกลับมายืนแล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าหน้าไม่เหมือนพาสปอร์ตหรือว่ายังไงของเขาคืออันเนี้ยอยู่หน้าก็คือเข้าไปนานมากแต่เห็นยืนนิ่งๆก็ไม่รู้ยืนทำอะไรนะแต่ว่าอันเนี้ยเข้าตามไปใช่ปะก็คือเขาเอาพาสปอร์ตมาส่องไฟเหมือนกันแล้วเขาก็ถามว่ามาทัวริสต์หรือเปล่ามาแฟมิลี่หรอเพราะเขาคงเห็นแบบนามสกุลเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามประมาณนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ขอดูเอกสารอื่นๆนะแบบเอกสารจองโรงแรมเอกสารอะไรก็คือไม่ขอดูเลยน่าถือว่าน่าจะเป็นอีกประเทศที่ดูเข้าง่ายสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพาสปอร์ตมีเรื่องเล่าเพิ่มเติมสำหรับการตรวจหนังสือเดินทางเข้ารัสเซียนะฮะก็คือหลังจากที่เพื่อนๆได้รับสแตมป์แล้วเนี่ยก็จะได้เจ้ากระดาษใบเล็กไปไหนล่ะนี่ใบนี้มาด้วยนะฮะเป็นใบสีขาวซึ่งมันจะไม่ได้หนีบในพาสปอร์ตนะครับใบนี้ก็คือต้องดูแลให้ดีนะฮะแล้วก็ให้มันอยู่คู่กับพาสปอร์ตเนื่องจากว่ามันจำเป็นต้องใช้ในการยืนยันการเข้าพักโรงแรมรวมถึงอาจจะจำเป็นในการยืนยันการเดินทางด้วยรถไฟรถบัสต่างๆด้วยนะฮะสำหรับการเดินทางโดยสายการบินไหหนานนะฮะจากเมืองไหโขมาจนถึงมอสโกเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกไฟที่สบายเนาะเป็นไงกับการบริการในไฟล์นี้แอร์ยิ้มแย้มเรียกว่ามาตรฐานโอเคเลยแล้วก็เรื่องของอาหารการกินน่าเสียดายไฟล์นี้เราเอาเมนูมาให้ดูได้ไม่ครบนะฮะเพราะว่าตอนมื้อเช้าเนี่ยออมเล็ตมันโดนเลือกไปหมดแล้วตรงท้ายลำของเราก็เลยเหลือแต่บะหมี่เนื้อแต่ว่ารสชาติก็โอเคอร่อยเนาะตามสไตล์จีนไม่รู้เขาชอบอันนี้อาจจะไม่ชอบเฉยๆจืดเพราะเครื่องนี้เป็นคนกินจืดถ้าเกิดใครที่ติดตามเรามาตั้งแต่แรกๆนะฮะก็จะรู้ว่าคุณโต้งเนี่ยเป็นสายกินเผ็ดแบบมาล่าอะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าอันนี้มาล่าก็จะรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเพราะมันเผ็ดมากถ้าจืดๆอย่างเงี้ยคืออร่อยโอเคเลยก็แล้วแต่ตามสไตล์นะครับก็ใครที่ชอบกินรสจัดอาจจะพกพริกป่นอะไรอย่างงี้สักหน่อยนึงมาเพิ่มรสชาติมันก็จะโอเคยิ่งขึ้นนะฮะแต่ว่าอื่นๆในเรื่องของการบริการกระเป๋าอะไรที่มาเนี่ยสภาพดีทุกอย่างเลยไม่มีอะไรบิดเบี้ยวเสียหายแต่อย่างใดนะครับก็ให้สายการบินไหหนานเป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันในการเดินทางนะฮะสำหรับใครที่อยากเดินทางไปไกลๆหรืออาจจะเปลี่ยนเครื่องไปเมืองต่างๆในประเทศจีนมาโซนยุโรปมาโซนรัสเซียอย่างนี้นะครับตอนนี้สายการบินไหหนานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนอกจากจะได้เซอร์วิสที่ดีในระดับ5ดาวของสายการบินที่เขาการันตีโดย Skytrax แล้วนะฮะได้อันดับท็อป 10 สายการบินที่ดีที่สุดในโลกด้วยเนี่ยราคาก็ยังดีอีกด้วยนะเพราะอย่างเราบินไกลมาถึงรัสเซียเนี่ยได้ทั้งโหลดกระเป๋าได้ทั้งอาหารบริการแบบ full service
เราจ่ายไปในราคาแค่ประมาณคนละ 10,000 เท่านั้นเองอันนี้ขาเดียวนะเพราะเดี๋ยวขากลับเราจะใช้อีกสายการบินหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูว่าสายการบินอีกสายการบินหนึ่งเป็นยังไงนะฮะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกไปลุยรัสเซียแล้วพร้อมแล้วอยากรู้ใช่ไหมว่าการเดินทางในรัสเซียของเสกกระโต้งจะเป็นอย่างไรต้องทำอะไรกันบ้างครับ อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็กด Subscribe ด้วยกดแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราจนกว่าจะเจอกันใหม่ใน EP หน้านะฮะกับการเดินทางในมอสโกแบบไม่มีอินเทอร์เน็ต 24 ชั่วโมงจะเป็นยังไงแล้วเจอกันครับ มาสรุปค่าใช้จ่ายจากการเดินทางเที่ยวทอดน่องใน EP นี้ของเสกระโต้งกันนะครับก็จะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินสายการบินไหหนานนะฮะเดินทางจากสุวรรณภูมิไปเปลี่ยนเครื่องที่ไหโคเพื่อไปยังจุดหมายปลายทางที่มอสโกโดยเป็นการเดินทางแบบเที่ยวเดียวนะครับใช้จ่ายกันไปที่คนละ 1295 บาทครับถือเป็นการบิน full service ที่คุ้มค่ามากๆจริงเพราะว่าได้ที่พักฟรีด้วยนะฮะตรงตามคอนเซปต์ของการเดินทางของเรา2คนเป๊ะๆเลยนะครับกับจ่ายน้อยกว่าแต่ไปได้มากกว่า EP หน้าพาเดินทางเที่ยวรัสเซียในเมืองมอสโกเป็นวันแรกครับแต่วันนี้เราจะต้องเดินทางกันแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตตลอด 24 ชั่วโมงการเดินทางของเราจะเป็นยังไงจะราบรื่นหรือจะมีปัญหาอะไรบ้าง EP หน้าไปลุ้นพร้อมๆกันครับ Just go ออกไป chill out see the world no boundary ขึ้นเขาลงน้ำลุยได้ทุกที่วันเธอ lost กำเริบโซนนี้ต้องการ freedom no limits no rules just me and you every destination it feels